นาวอันละโชว์ชุดต่อไปดีกว่าเริ่มตั้งชุดมวยไทยครับเดนิสโชว์เริ่มตั้งไทยบ็อกซิ่งโชว์และเริ่มแรกครับเป็นความผู้ชายทั้งมวยทางด้านมุมน้ำเงินกันก่อนนะฮะ Ladies and gentlemen please welcome Mr. น้ำสิงกระทิงดองอิมบรูคลามาตัวก่อนเอาแว่นมาด้วยแว่นโอ้โหเรียบร้อย Amazing มังเยี่ยวนี่เองนอกจากมังเยี่ยวแล้วมังขี้ด้วยกินเป็นฟัดกินไม่ไฟหน่อยโอเคGood boy. Can you smile? Please smile now. So cute. Okay, in that. Massage. You want massage? Really happy, eh? Boxer.I want you to show fighting skill. Ready? Show! Hey! Skill! Skill. Enter. อันนี้ no skill โอเคนี่ดีกว่าเดี๋ยวเราไปโชว์ที่พิเศษได้ชมกัน Special Show นะ The Magic Show.The Magic Show โอเควันโมFinish Kiss me now. Kiss. Okay. Happy. Give me. Give. Ơi. Give me. Phải sit down for that.